คืออันเป็นทางบ่เสียนเราอยากถามให้ว่าเทขึ้นมาฮอดไสบ่โดยอ๋อเอ้าประตูลายเองบัดนี้โอ้โอ้ยล็อกไว้ก่อนอ๋อลมพัดแล้วชื่อกระไรอันนี้เพราะมันมอดโอ้ล็อกไว้ก่อนอย่ามันล่มแล้วมันครึ่งเสาเดียวมันครึ่งเสาเดียวย่ำลบมอนอันนี้ก็ไปก่อนลมพัดมันคืออะไรเนาะโดยถือว่าเขาทาแล้วง่ายสิเทออกมานี่ทั้งเทิงนี่สิเทอันเทเม็ดนึงบอกเราทั้งรุมนี่เทลงไปคุ้งทางพุทธโดยสบายดีน้องพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขูสุคนเนาะเบิร์ดสมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกทีหนึ่งมาพ่อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงใจใจเกันหน่อยพี่น้องเลยวีซองอีกคือเก่าคือเดิมเนาะเพียงเนาะเพิ่มเติมกะมาทางเรือนของน้องดาวพี่น้องเนาะหนาวดิพี่น้องเลยโอ้ยขับรถแห้งจนบ่ได้สั่นหนาวมาทางลมทั้งหนาวทั้งลมพี่น้องเลยว่าออกมาแต่เช้าอยู่มื้อนี้มาหากมาฮอดพี่กับจนทรายแล่นรถได้แต่30-40เด้อลมแห้งมันหนาวพี่น้องเลยจังใดก็มาแวะมาชมนำกันเนาะพี่น้องเมื่อวานนี้บ่ได้มาอัปเดตให้ FC เบิ่งทางประตูเพื่อนน้องดาวเนาะบางคนก็ว่าอยากเบิ่งว่าใส่ได้บ่จังซั่นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะเปมามื้อนี้ได้พี่น้องเลยไปอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปชมกันเนาะทางน้องดาวกันสันหนาวหยอกอยู่ สบายดีเรื่องแล้วโอ้หนาวบ่ติดไม้นี่มันลมยันมันยินให้เข้ามาจอบเบิ่งแล้วเมื่อวานนี่เข้ามาเราบ่เห็นไผสร้างประตูก็ยังบ่มาโดนอ้ายได้มื้อโดยสร้างพูดเพิ่นก็มาเทตัวนี้ต่ออีกติโดยพักแล้วบัดนี้เนาะเทจะมือเลยเนาะอ๋อห้องนั่นเพิ่นสิเอาค่ารักนั่นบ่ไปโดยราคาลังไปเพราะว่าแห่เบิดว่าโอ้เฮทรายเบิดเลยโดยยังเดือน้อยเดียวเนาะโดยพักแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาได้ตัวนี้เมื่อวานปูนนะจ๊ะปูนเรือ2 ศอกเดือ2 ศอกโดมในได้จ๊ะเบิดได้กับในอะไรยังอยู่ในกันทำสิได้ก็ได้ไปนี่เนี่ยไปหันเนาะโดยเฮทรายก็เบิดประตูนี่เพิ่นมาค่ำเมื่อวานคือเนี่ยอะไรเพิ่นมาวานนี่น่ะ9 โมงมาให้กันเมื่อได้มาโจบเบิ่งช่องเถื่อบ่เห็นทางประตูกับบ่เห็นมามอนน่ะดิอันนี้มอนกูเฮือนหน้าอีกอันโดยเฮือนหน้าอยากฝืดได้เฮือนหน้ามันไหลไปเองเนาะลมพัดอะไรไปเองมอนคักก็ดีโอ้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นใช้ล้อคู่แบบนี้เนาะพี่น้องมันคนละแบบคือเพิ่นว่าเวียงจะพร้อมจังมอนมันเป็นล้อ2อันเลยโอ้แม่นบ่ได้สุกเลยนี่โอ้สุกค่อยๆนึงก็ไปสุกค่อยๆก็ไล่เนาะโอ้คักโดยสมราคาอันนี้เนาะพี่น้องเนาะหมื่นปลายเพิ่นให้อันนี้นะพี่น้องโอเคเมียมไหลไปเองมันเลย โอ้คักเอฟซีเพิ่นว่าย่านนั้นโล่มันดับน้ำหนักบ่ได้2 โลได้ดอกพี่น้องมันนั่นเพราะว่าโล่ตัวนี้มันสิทนทานอยู่แต่ว่ามอนกลัวเพื่อนว่าเวียงหลายนี่แหละอันประเด็นที่ว่าเฮาให้ผู้เพิ่นเฮ็ดประตูเพิ่นมาเทมายังเพิ่นจักเด้เพิ่นจักและอันความระลับของมันในการเชื่อมเหล็กกับการต่อเหล็กมันคักมาเพิ่นเฮ็ดแล้วเอาเงินไปจ่ายเพิ่นเมื่อคืนนี่แล้วก็ถามราคาตัวนี้อีกถามราคาตัวนี้ก็ซ้ำกันกับประตู
10,000 กว่าบาทคือกันราคาโตเป็นห้องเป็นเบาเรื่องเงินบาทเป็นนะพังเบิงจนเท่าอันใหญ่เป็นอันนั้นมาอีกแต่จังคอยมาเฮ็ดอีกมีแต่ว่าสิให้บัตรอันบ่เสียนเราสั่งเฮทรายเข้ามานี่มีแต่สีซื้อปูนมาให้เราเทให้ช่างปูนเราเทขึ้นมานี้โดยช่างปูนเราเทปูนคือว่าเฮทรายนั่นบ่ได้ให้เอาเข้าในแล้วน้องดำมันสิเตะ ให้ขายให้ถอกไว้นอก สิถอกไว้ใช้ฮะ ไว้ข้างแล้วกัน เอาไว้ข้างๆบ่ ไว้ก็ถอกวันนี้ก็ได้ ฮะบ่ตันทางรถบ่ โคตัด ไอ้ว่าสิเอาดินมาใส่3รถ เอาดินมาใส่ แม่ โอ้ยกัน รถไถเพิ่นหากจุมเจ้านี่ยู่เอาเองได้บ่ได้ยู่เข้าไปในพี่ ให้เดี๋ยวเขาไม่ได้ให้เพิ่นเอามาถมก่อนแล้วจังให้เอาแห่มาก็ได้กันนั้น เอ้ามันเพิ่นบ่ได้มีรถไถบ่แม่นบ่ บ่ มาก็บ่ได้รุดมีแต่มาถอกเป็นกองไว้ว่าสิใช้คำนั้นก็ถอกลงนี่กองนึงนี่มันโกนแฮงมง โดย กองนึงมาได้ก็คำเพิ่นนั้นรถไถเพิ่นอยู่นี่ยังว่าเพิ่นให้เพิ่นไถ2กองในสิจงไว้ให้เจ้าเอาเข้ามาในนี่กองนึง โดย คืออยู่แต่ไปเอาไปป่าลูกน้ำคอรถน่ะซื้อปลาลูกมา2โลสิตายเดือดบ่ถ้าว่าสายบ่เซนเราชื่อเฮชื่อทรายเข้ามากันน่ะสิไปไหว้ข้างเสาไฟฟ้าพุ่นแหละเพราะว่าถ้าสิมาไหว้บางนี้มันสิปนกับดินกับนั่นแหละมันสีนะอหย่างน้องดาเรือตำอ่ะ รถตามมันก็แตกมันดิน เรือตำคำนั้นกับแมนมาถอกลงนี้เนาะ โดย ถอกมานี่เอาเฮใช้ไปถอกไว้ข้างเสาไฟฟ้าพุ่น โดย มันจังอันนั้นเพราะว่าถามว่าไหวแบบนี้มันสิปนกับขี้ดินนะนี่ทักแล้วประตูเพิ่นเดี๋ยวเรียบร้อยโอ้ลมมาดิมันอัดเข้าไว้ก็อยู่ส่วนกลางลมแหงยันผัดแต่มันอยู่เครื่องกลางเอาไข่ออกไปลมดี สัตว์ตัวเล็กบางอันกับพืชได้ ฮะ บางอันกับพืช เมน บางอันกับหมอน บางนั้นเพราะว่าเพิ่นว่างเด็กตัวลุ่มนี่มันได้เสมอเด้ถ้าเฮาวางเด็กตัวลุ่มไล่เสมอนี่เพิ่นมันสิอันมอนถ้าเฮาอันวางเด็กบ่ได้น่ะมันสิฟื้น โดย ดีนั่นเลยพี่น้องใครอยู่ดอกมันแน่นอยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นได้ฝังตัวนี้ลงไปเด้อในเพื่อนได้แล้วมีแต่ต่อนั่นไปสิได้ให้เพิ่นพังใหม่ฝังเสานี่ฝังเสาลงเดึกเนี่ยมันแน่นมันดับน้ำหนักได้ดีช่างพูดเพิ่นเข้ามาเฮ็ดต้นแรงบ่ วานในบ่ แม่น โดยตอนแรง โอ้ตอนไหนเข้ามาหันก็บ่ได้เห็นเพิ่นหั้นนะช่างพูดก็บ่เห็นช่างประตูก็บ่เห็นโดดเมื่อวานนี่ยังว่าน้องอยากไปหาเด่นน้ำหมูแน่ก็เลยบ่ได้นั่นได้มาถ่ายให้ FC เบิ่งเพิ่นเทตัวนี้ไปเพิ่นสิมาอยู่หรือว่ามื้อนี้บ่ ถ่าย ช่างคุณ ก็ฮู้กันเพราะว่าแถวแห่มาหมดแล้ว อ๋อเพราะว่ามันเบิดเฮเบิดชายเนาะ โดย เบิดเฮเบิดชายเพิ่นก็ฟังเบิ่งเฮเบิ่งชายคือกันพี่น้องเอ้ยคืออันเป็นทางบ่เสียนเราจะถามให้ว่าเต้ขึ้นมาฮอดไสบ่ โดย อ๋อเอ้าประตูลายเองบัดนี้
โอ้โอ้ยล็อกไว้ก่อนอ๋อลมพัดแล้วชื่อกระไรอันนี้โอ้มันมอนโอ้ล็อกไว้ก่อนอย่ามันล่มเลยมันครึ่งเสาเดียวมันครึ่งเสาเดียวย่ามันล่มมอนอันนี้นี่ก็ไปก่อนลมพัดแล้วชื่อกระไรเนาะ โดย ถือว่าเขาทาแล้วง่ายสิเทออกมานี่ทั้งเทิงนี่สิเทอันเทเม็ดนึงบอกเราทั้งรุมนี่เทลงไปคุ้งทางพุทธ โดย เพราะว่าอันเพิ่นสิให้ชื่อโต๊ะเพิ่นให้ชื่อโต๊ะเขามาตอนแรกว่าสิเทขึ้นชูงอยู่วันนี้เนี่ยเพิ่นเปลี่ยนว่าสิชื่อโต๊ะเขามา โดย ก็เลยสิเทอันสิเทออกมาทางหน้านี่เม็ดนึงแต่ทางนี้ก็เทลงไปฮอดพุทธเทลงไปฮอดตีนพุทธมีคำว่าเราถามนะไอ้บอยู่กับมีแต่ว่าบอกเรา โดย ว่าไอ้สีชื่อโต๊ะเขามาวางไว้นั่งอยู่ทางในพี่ โดย เนี่ยโอ้ลมมาดิเอาค้างไว้ป่าอย่ามันตายแล้วว่าเมียทางพูดมายังมากอ่ะเรามาจบมายังกับปันให้เรากินนะ โดย ว่ายันบ่ได้ยันว่าเฮชายยังบ่ได้เข้ามานะพี่น้องคำเฮชายเข้ามาเราก็น่าสิมาเฮ็ดมันทีพอแล้วผักกาดเจ้านี่ทีพอแล้วผักหอมเพิ่นกะเพิ่นเฮ็ดเป็นจุกแบบนี้หอมแล้วบ่จักนี่มีกลิ่นนี่ได้นี่เริ่มใจอันนั่นได้แล้วบัดใส่เจลอะไรแล้วแหวกเป็นตอกไว้นี่ขาลักตัวนี้ไปพุ่นเด้ยบัดคักแล้วอันนี้พี่น้องเลยคักอันนี้เทนาคักอันนี้เนาะลมแห้งอะดิต้องขึ้นบนหนาวแห้งบนน้องดา บนหนาวครับบนอยู่ในนะก็บ่ค่อยมีลม อ๋อ เพราะว่าลมแหง ต่างก่อนเด้ออย่ามันตายนั่งน้ำนิ่มนอกก่อนมันหากันมาเริ่มลมเมื่อเช้านี่นะเนาะ โดย ลมแห้งอะดิ กลางคืนก็ลมแหงนะ ทางเพิ่นก็เริ่มมันขึ้นให้เพื่อนลงมาแล้วพี่น้องไอ้ลมชักเสากับเสาสูงคือปลาลูกเมยน้องดาว2 โลชายแต่บ่เพิ่นเดิกกันเมื่อวาน ผู้ใด อันอยู่บังนะ โดยสายเติบ งานนั้นไหวงานคองานอันนี้ก็ซ้ำกันกับงานแต่งเนาะ โดย บ่เวียงก็หาก็เคยเห็นปกตินี่สิมีแดนผู้ใหญ่ทั้งเงินเจ้าบ่าวเจ้าสาวเด็กหน่อยนี้ โดย ทางบ้านน่ะบ่ได้เฮ็ดแบบนี้คนละแบบยังไม่ได้หนึ่งของเขา หนึ่งแล้ว หนึ่งนะบ่ โดย โอ้แนวเรียบร้อยเขาในพี่ก็สมอย ลม หมนลมบ่รวงพี่น้องไอ้ลมมันนั่น บ่มีลม แม่ สงาม ใช่ไหมพออยู่ในพี่ ถ้าอยู่นอกก็ลมแหง เนาะลมแห้งถ้ามันลมก็เฮาบ่ต้องเปิดป้าไว้ประตูมีแต่คัดไว้เลย โดย ประตูนั่นอันนี้ก็คือกันมันลมมันตีเนี่ยจึงสิซื้อกันโต๊ะเข้ามาวางทางพุ่นกับเราเทเสมอเลยเนาะ โดย แต่ตัวนั้นก็สิเทเสมอเลยบ่ โดย ซ้ำกันเลย โดย อ๋อมันจังสิได้สูงติ มีแต่มันให้ค่อยพอดีน้ำไหลไปสักหน้อยอะนะ อ๋อมายังไงเบิ่งในคลิปมื้อนั้นคือว่าสิก่อทางนั้นบ่ก่อกำแพงบ่ ได้ยินทั้งบัวแสนว่าจะให้ก่อครั้งนั้น เจ้าก่อขึ้น โดย ก่อขึ้นจากก่อน ยังบ่ฮู้กันเลย อืม
ทั้งบ่แสนเพิ่นเวลาถามไว้ชื่อเวลา อ๋อถามไว้ โดย อ๋อ เพิ่นทั้งเพิ่นก็ยังบ่มีคือกัน เพราะว่าดินบล็อกเฮาก็มีอยู่เนาะ โนดินบล็อกก็มี แม่นๆก็ดีคือกันดินบล็อกก็มีอยู่ดินบล็อกก็ยังเดือนละเติบบ่จังนี่แม่น300ปลายพุ่นบ่จัง โดย แม่นเดือนฮอด300ก้อนพุ่นบ่จักพี่น้อง เรือหลายอยู่ ดินบล็อกเพิ่นให้จะบอกกันเพิ่นเอาอันมาถมกองไว้ ไว้มาอยู่ใส่หม่องนี้แหละอยู่ขึ้นมาหม่องนี้ได้บ่ได้ คุณแน่บัตรเอาพรมรถเพิ่นมาบัตรเป็นเทอันนี้แล้วคุณแน่เขาจะอยู่มันจะง่าย โดย เดี๋ยวนี้มันยังเขายังออกยากอยู่ยังไม่ได้เทคักอยู่ดอก ตามสร้างเพิ่นเทเพิ่นหยังนี่ก็มันบ่ได้นั่นบางเจ้าก็เห็นก้อนแห่พรูดประหลาดได้เนาะ โด เท ย คานนี่แล้วนี่ก็ถือว่าเพิ่นเฮ็ดคักแน่พี่น้องเอ้ยงามเด้เพิ่นเทคานเทหยังแบบให้เฮ็ด แต่เทตัวนี้เอามาเนี่ยเทออกจากแมท ฮะ เทออกจาก แมทหนึ่ง เทขึ้นมาพี่เม็ดหนึงแต่เทลงพุ่นน่ะลงไปฮอดตีนพุ่นนะตุน แมทหนึ่งไม่ได้ซ้ำกับตัวนี้ละ ซ้ำกันบ่ อืม ออกเพิ่นออกแม่นหนึ่งบน อืมแมทหนึ่งคือแมทชิปนี่แหละประมาณแมทชิป มันดื่นตัวนี้จังหน่อยก็ได้มันดื่นตีไปรถปูนช่องสอบอยู่นี่ปูนช่องสอบปูนช่องสอบแต่ลงไปนอกพุ่นมันนอกพุ่นชามที่ มันต้องได้เทหนาเลย แม่นที่ชอบอยู่นอกพุ่นมันไกลเติบมันยืนเนี่ยมันยืนลงพุ่นเทิงเป็นช่องสอบเนี่ยไอ้ชายเพิ่นเอาเขามาส่งปูนแดงเทนาเนี่ยซ้ำกับมันตัวนี้เลยโดยความหนามัน โดย ซ้ำกับคานประตูนี่ ถือว่าโอเคได้กำไรซ้ำนินลมพัดไปถือกับอันนั้นเลยพี่น้องตัวนี้ว่าได้เจ้ากระชาลงนี่เลยรถนั้นนี่ โดย กองตัวนี้ชาลงเบื้องชาลงให้มันเต็มนี่จังน้อยขับมันเรือจังเอาไปพุทธไปตื่มกันเบื้องนั่นน่ะมันอยากต่ำแห้งเนาะอยากต่ำแห้งดินทรายพอดีได้สั่งขุดเราใส่ดินทรายตัวนั้นเบิด โดย ใส่ดินทรายทนทานมันล้มพี่น้องล้มเองไมโครคนสิเมื่อได้ป่ะจัก โอ้โหกับเพิ่นเข้ามาหลายมือจนน้ำเพิ่นถึงมือ เออว่ามันเอาดินมาใส่โดนล่ำอีกเนาะโดนล่ำโดนล่ำติดลมมาส่งโดนล่ำขึ้นเออโอ้ส่งโดนล่ำติดลมแต่มาลงหมุงนี่แหล้วมันโกนแห้งโคตร โดย โกนแห้งหรือว่าเจ้าอยากได้ใช้ทั้งนั้นน้ำบ่ นั่นใดก็ได้แค่นั้นเนี่ยมันโกนแห้งกับ แม่ทำนี่เอามาลงนี่เอามาลงนี่กับบานเฮาตักขึ้นกับเฮาบ่ได้ตักเบิดเด้เฮาตักพอดีมันเพียงกับมันหน้าดินนี่ โดย เฮาตักพอดีมันเพียงหน้าดินแหละเฮาอยู่ขึ้นมาทางเทิงมันน่ะซื่อบอกเพิ่นก็ได้ยันเพิ่นนั่นเมื่อ โดยแล้วเพิ่นมาแล้ว ตามรถเอาดินให้เนี่ยเด้อตามรถลงนี่
อยู่นี่สองอยู่หันรถหนึงบ่ได้เฮาจังอยู่เอาอยู่เบื้องนี้ครับต้องสองรถพี่น้องกันคือว่าหันรถหนึงมันเป็นมันสูงอยู่แล้วเบื้องน่ะมันสิสูงกว่าเบื้องนี้เวลาน้ำไหลลงเทื่อหน้าเนี่ยมันสิไหลลงไปฝั่งนั้นบัดมันสิไหลลงไปข้างนั้นถ้าว่าเบื้องนี้เฮาเบื้องหน้าบ้านเฮาสูงใครอยู่หรอกเฮาได้เทอมตัวนั้นเฮาได้ใส่อันใส่เด็กใส่หยังน้ำคานมัน โดย เพราะว่าตอนแรกยี่ว่าให้สร้างพูดเทบัดเพื่อเอามาเด็กมาวางมาใส่น้ำหลังนี่มันสิบ่เน้น โดยบ่แน่นนะ อันนี้เฮามีเด็กยึดตรงพื้นพุ่นเฮาผังอมกับปูนพุ่นมันเน้น โดยเพราะว่าเพิ่นจอดเล็กใส่ โดยเรื่องตัวบกไปแล้วจังเฮาจังนั่นไหมแล้วจังไปยืมมันจักหลาดลุงแก้วมา โดย แล้วจังครอบเพิ่นนะเสียคือว่าสิเอาออกตัวบกนี่ เพราะว่าเอาออกแล้วก็ได้เพราะว่าทางแก้วเพิ่นก็ครอบอยู่ได้ตอนนั้น ลุงแก้วเพิ่นก็ครอบแล้วเฮาก็เดี๋ยวสิครอบใหม่อีก โดย ครอบใหม่แล้วก็คือว่าตัดจำเลยบัด โดย ตัดจำพื้นนี่เลยพี่น้องเลยตัดเรื่องตัวบุกให้เพิ่นไปอยู่บนไม้มันก็สิงามแล้วเอารถเอาล่างขึ้นมาอวยมันยังมันก็สิง่าย โดย บอกคิดว่าเพิ่นบ่มาเมื่อวานนี่ช่างปุดสงสัยเพิ่นไปส่งข่าวลูกเพิ่นเนาะ เพิ่นมาจะส่งข้าวลูกเพิ่นแล้วเพิ่นมาพี่ คิดว่าเพิ่นบ่มานะอ้ายเลยบ่ได้อันอ้ายมาจอบเบิ่งน่ะบ่เห็นไผบ่เห็นช่างนี่ก็ช่างประตูก็บ่เห็นเพิ่นน่ะเด้ยบ่ได้เข้ามาเลยยันว่าเพิ่นติดเวียกบ่ป่ะ โดย อ้ายออกมาแต่เฮือนลุงแก้วแล้วมาเฮือนน้องไม้เนี่ยบ่เห็นนะก็เลยหยุด เพิ่นมาสายเพราะมันหนาว มันหนาวเนี่ยมันลมเนาะช่วงมันลมพี่น้องเลยดินทรายนี่คำสิได้ก็ไล่แต่ไปหันเนาะได้แต่ไปทางพุทธ ได้อยู่ไปทางนั้น ได้แต่ไปทางพุทธว่าง่ายครับว่าเส้นเราสั่งมาก็สิสั่งเฮซ่าอย่างละรถพุ่นมาจักได้โทรบอกเพิ่นนะบ่สบายเฮเบิด เพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นเอาเข้ามา โอ้เพิ่นสิเข้ามามื้อนี้ โดย โดยโอเคพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิจบไปเพียงสำนี้พี่น้องเอ้ยจังไดก็นั้นอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคนนะพี่น้องเอ้ยเวียงก็สิได้ไปอัปเดตทางบ้านทางเรือนของลุงแก้วพุ่นบัดนี้น้องสละพุ่นบัดนี้แล้วก็อยู่ดีมีแฮงน้องดาวเนาะสบายดีน้องดาวเด้อไม่ให้ไปลมแห้งกันดิพี่น้องเอ้ยลมแห้งกันดิคือว่าแล้วเด้อน้อง FC อันประตูประต่างบางคนเพิ่นว่าอยากเห็นแล้วนะบ่เวียงเอ้ยว่ะประตูน้องดาวแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยคือว่ามอนขายง่ายปิดเปิดง่ายพี่น้องเนาะลมพัดได้ชื่อกระไรประตูนะถือว่าโอเคอยู่เพิ่นใส่โล่อันนี้มันนี่เพิ่นใส่โซงานเลยตัวเทิงตัวหมุนมันได้มอนเป็นล่อคูเลยเป็นล่องคูแบบนั้นคือแหละแบบว่าสร้างลูกหลานหรือว่านั่นแหละบ่อเตียงเราก็ใช้บริการประจำพี่น้องเลยเป็นลานของบ่อเตียงกับลานของบ่อเวียงน้ำมันแหละใกล้ๆกันเพื่อนใกล้ๆกันเบาคำ FC คือสิฮู้เนาะไปน้ำเขาบ่อเตียงบ่ดีเรื่อยอยู่เบาคำบางคนก็ฮู้บางคนก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องโอเคคลิปนี้ผมมีอย่างไรถ้าว่าผิดพลาดกันได้ก็ต้องกลับขอโทษขออภัยละลายเนาะเพียงเนาะนี่ก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีเบิดสุขุทุกคนเด้อเนาะ